ไม่น่าเลยลูกธนูมึงเกิดมาเกลือแอคทีมึงเกิดมาเกลือไม่น่าเกิดมาเกลือเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมดาร์คสวิตทีวีมันก็วิสาหรอกกูไม่มีไม่ใช่เหรอมึงจำผิดแล้วดาร์คสวิตมาไงนั่นแหละไม่ใช่ผมนะกี้ผมเป็นแวมไพร์นะครับผมเป็นซันดาน่าไม่ใช่ผมเป็นนี่ผมเป็นคาจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ไม่รู้จะขึ้นภาพให้ได้หรือเปล่าวันนี้จะมารีวิวเครื่องยิมสันกันนะฮะมาให้ข้อมูลกันก่อนเลยตั้งต้นนะครับหรือว่าผู้ใช้สแตนนั่นก็คือเกเวโรหรือว่าบอสของเรานั่นเองตัวร้ายในภาค5ตัวสกิลโกงมากมันมีลูกศรชื่อว่าทริสลูกศรโคตรเจ๋งเลยโอเคมาเริ่มที่ตัวแรกคิงพันการต่อยแบบราชานะนี่นะตอนต่อยแบบราชาก็จะราคาไม่ใช่ตอนต่อยแบบราชาก็จะแรงนะต่อไปยีคิกนะครับผมการเตะแบบราชาโอ้โหนี่การต่อยแบบราชาต่อไปถ้าอิพิตาพัสผมเรียกว่าอิพิตาพัสนี่ขึ้นหน้าจอแดงๆโอ้มันซูเปอร์ไซย่าอันต้าอินดิชลืมชื่อต่อไป F Time Eraser เวลาที่ใครอยู่เวลาเนี่ย Star Platinum หรือ The World อยู่เวลาเราก็ใช้ตัวนี้เราก็จะเดินในเวลาได้ทันทีนะแต่เขาก็จะต่อยเราไม่เข้าเช่นกันนี่อันต้าอินดิชอะไรสัก GR ต่อยเราเข้าแน่นอนมั้งไม่เคยลองผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันว่าสู้ GR เขาใช้สกิลแข่งกับผมปะใช้แล้วแม่งโคตรมืดเราจะเอาความเกลือไปกับคนขายตรงเหมือนกันรู้ว่านายขายตรงเพื่อนเอาไปเลยเราจุดทูบให้นายขอให้ไปดีนะเอาไปลูก2กับฮัลโหลสั่งแล้วกันวางไว้หน่อยจุดฮัลโหลสั่งคงอยู่ไม่นานแล้วเนี่ยได้เลยโอเคสกิลทั้งหมดก็มีแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับคลิปก็มีทั้งหมดแค่นี้บ๊ายบาย